นาฬิกา Rolex ในช่วงยุคโควิดนี้ถ้าเราจะซื้อต่อหรือจะลงทุนมันจะรุ่งหรือจะร่วงควรจะซื้อหรือไม่สวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนนะครับมาตอบคำถามกันดีกว่านาฬิกาช่วงโควิดควรจะลงทุนหรือไม่ถ้าลงทุนแล้วจะรุ่งหรือจะร่วงก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมก่อนพูดถึงเฉพาะนาฬิกา Rolex เป็นนาฬิกาที่เป็นตัวอย่างได้ดีมากที่สุดแต่ว่านาฬิกาทั้งหมดในโลกเนี่ยมีการซื้อขายกันเยอะนาฬิกาเนี่ยเป็นได้ทั้งการซื้อทั้งการขายเนี่ยจริงหรือไม่คำตอบคือจริงครับไม่ว่าเศรษฐกิจภายนอกเนี่ยจะเกิดปัญหาอย่างไรก็ตามไม่ว่าเงินในกระเป๋าของคนเนี่ยจะมีน้อยลงหรือจะมีมากขึ้นเนี่ยการซื้อขายนาฬิกาเนี่ยจะเป็นปกติทำไมถึงเป็นแบบนั้นเหตุเพราะว่านาฬิกาเป็นตัวแทนแห่งการซื้อขายที่ง่ายที่สุดแต่เราจำเป็นจะต้องรู้ให้ได้นะครับว่านาฬิการุ่นไหนกันแน่ถ้าเราพูดถึงแบรนด์ Rolex เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากครับแบรนด์ Rolex เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีรุ่นมีโมเดลเยอะและก็มีตัวที่ปั่นราคากันขึ้นไปเยอะด้วยเช่นกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นบุคคลที่ปั่นการปั่นเนี่ยปั่นโดยเป็นออร์แกนิกมีการประกวดราคากันอยู่บนเว็บไซต์ International เป็นตัวนำหัวขบวนมาก่อนจากนั้นเนี่ยคนจะไปดูราคาในท้องตลาดหรือว่าราคาที่โดนประกวดจะเอามาเทียบเคียงราคาเพื่อที่จะขายกันในท้องตลาดในบ้านเราเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงสถานการณ์ในตอนนี้นะครับในยุคที่มีโควิดการทำการซื้อขายในการเป็นเรื่องที่ยากการไปมาหาสู่กันเนี่ยก็โดนข้อจำกัดและยิ่งนอกประเทศมาสู่ในประเทศเนี่ยก็จะเป็นเรื่องยากด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นการซื้อขายเนี่ยมันจะไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไปทีนี้เรามาจำแนกกันดีกว่าเราอาจจะต้องแบ่งนาฬิกาออกเป็นกลุ่มให้ได้ก่อนกลุ่มของผมเนี่ยจะพูดว่าเป็นประเภท Oyster Perpetual คือกลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่2คือประเภทพวก Sport and Specific พอเราแบ่งแยกออกเป็น2กลุ่มได้แล้วเนี่ยเราจะต้องจำแนกมันลงไปอีกเช่น Oyster Perpetual ปัจจุบันเนี่ยประเภทพวกหน้าสีแปลกๆพวกเนี้ยคือมีการผลิตที่ไม่เยอะมันจะมีราคาที่โด่งแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสีแบบดั้งเดิมมันจะถูกเทียบเคียงอยู่ในรุ่นเก่าๆเพราะฉะนั้นในรุ่นเก่าๆกับรุ่นใหม่ๆที่มีหน้าตาคล้ายกันเนี่ยราคามันจะไม่เคยไปเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อราคาเต็มเนี่ยราคามันจะตกแบบเยอะพอสมควรทีเนี้ยเราจะต้องซื้อและเก่งให้ถูกตัวที่มีความโดดเด่นรวมถึงตัวที่มีการผลิตที่น้อยนะครับโดดเด่นหมายถึงสีที่แปลกโดดเด่นหมายถึงจำนวนผลิตที่น้อยนะครับอันเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำให้ราคาอันนั้นเราสามารถคาดการณ์ได้ว่ามันจะขึ้นไปแน่นอนตัวอย่างคือ Oyster Perpetual ตัวที่เป็นหน้าลูกกวาดอันนี้จะมีสีสันที่แปลกและมีราคาที่เพิ่มมากขึ้นทีนี้เราไปดู Oyster Date นะครับ Oyster Date เนี่ยจะมีรูปลักษณ์ที่ยังไม่ได้ถูกพัฒนาให้มันมีความแตกต่างไปจากเดิมผมจะข้ามมันไปเลยไปที่ Oyster Date Judge ดีกว่า Oyster Date Judge ในปัจจุบันจะมีความโดดเด่นมากเลยคือทำตัวที่มีขนาด41มิลไซส์41มิลเนี่ยจะเป็นตัวที่คนตามหาและเราไม่สามารถไปซื้อในช็อปได้ตัวที่คนตามหาจะต้องเป็นขอบไวท์โกลด์จะเป็นประเภทนาฬิกาสีเดียวคือสีที่เป็นไม่ใช่ทูโทนสีเดียวนั้นเป็นสตีลแอนด์ไวท์โกลด์หมายถึงตัวเรือนที่เป็นสตีลและขอบเป็นไวท์โกลด์อันนี้ก็เรียกว่าสีเดียวแต่ถ้าคุณซื้อ Oyster Date Judge ที่เป็น2สีคือ Steel and Yellow Gold จะมีรูปลักษณ์ที่คล้ายๆในยุคก่อนเพราะฉะนั้นราคาของเขาเนี่ยจะไม่ไปไหนเวลาคุณซื้อมือหนึ่งเหตุเพราะคุณซื้อและชอบอันนั้นก็โอเคแต่ถ้าคุณซื้อเพื่อที่จะเก็งราคาอันนี้มันเป็นรูปลักษณ์ซ้ำแบบเดิมเพราะฉะนั้นคุณไปดูตัวที่มันโดดเด่นจะดีกว่าคือ Steel and White Gold ยกตัวอย่างที่เป็นหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับทำไมถึงนิยมเหตุเพราะว่าไซส์ของเขาเนี่ยขยับขึ้นมามีความร่วมสมัยมากขึ้นและเปลี่ยนรายละเอียดของหน้าปัดเวลาใส่เนี่ยมันเข้ากับบุคลิกของคนได้ง่ายมากขึ้นด้วยและที่สำคัญคือมันเป็นไอคอนิกของ Rolex เพราะฉะนั้นหน้าปัดสีน้ำเงินหน้าปัดสีดำที่เป็นขอบไวท์โกลด์เนี่ยจะเป็นอะไรที่คนต้องการถ้าคุณซื้อได้ในราคา Retail Price หรือราคาหน้าช็อปเนี่ย
คุณไปต่ออย่างแน่นอนนะครับทีนี้ลองไปดูในตระกูลของเดเดนนะครับ Rolex Oyster Perpetual Day Date เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งผู้นำนะครับในอดีตคุยกันเป็นที่หลักแสนนะครับปัจจุบันเนี่ยล้านกว่าไปจนถึงล้านเยอะๆขึ้นอยู่กับอัญมณีที่เข้ามาประกอบเพราะฉะนั้น Day Date เนี่ยมันยังคงเป็นรูปลักษณ์แบบเดิมถ้าคุณซื้อเนี่ยคุณเตรียมตัวที่จะต้องขาดทุนแน่นอนในระยะเวลาอันสั้นนะครับแต่ถ้าคุณจะเป็นคนที่ต้องการซื้อเพื่อเก็งราคา Day Date เนี่ยอาจจะยังยากเพราะฉะนั้นเดเดนเนี่ยเริ่มต้นที่ล้านกว่ามันจะคูณไป2เท่า3เท่าเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากแน่นอนสำหรับในการเรือนทองคำในรุ่นของเดเดนแต่ว่าถ้าคุณจะเล่นเดเดนให้คุณย้อนกลับไปดูวิดีโอในคลิปเก่าของผมคือประเภทพวกวินเทจหรือหน้าปัดที่เป็นหน้าปัดพิเศษเพราะฉะนั้นผมจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันโดดเด่นสิ่งที่มีน้อยและสตอรี่คุณสมบัติของเขาบางอย่างที่มันโดดเด่นไม่นับรวมถึงแพลตินัมเพราะฉะนั้นแพลตินัมเนี่ยจะมากับหน้าปัดประเภทพวกไอซ์บลูเขามีน้อยอยู่แล้วแต่ว่าเวลาขายในท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างยากและทำราคาคูณไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นราคาที่ติดลบเสมอในเวลาที่คุณขายต่ออันนี้ในตระกูลพวกออยสเตอร์นะครับเราข้ามกลับไปดูนาฬิกาป๊อปปูล่ามั่งดีกว่าประเภทพวกนาฬิกาสปอร์ตหรือสปอร์ตสเปซิฟิกยกตัวอย่างเช่น Submariner GMT Explorer Daytona รวมถึง Yacht Master ก็ถือว่าเป็นสปอร์ตไปก่อนและสปอร์ตสเปซิฟิกคือ Deep Sea มิวเกาประเภทพวกนี้เป็นต้นนาฬิกาประเภทพวกสปอร์ตเขาบอกว่าราคาขึ้นที่จริงแล้วขึ้นไม่ครบครับบางตัวจะยังไม่ขึ้นนะครับตัวที่ลังท้ายมากที่สุดก็คือ Explorer เนี่ยถ้าคุณจะเก็งราคาอันนั้นคุณอาจจะเลือกได้สำหรับวันนี้และอนาคตอันใกล้ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นอนาคตอันใกล้นาฬิกาที่เราจัดหาซื้อในช่วงโควิดเราไม่สามารถหาซื้อมันได้อีกแล้วเพราะว่านาฬิกาเนี่ยมันหมุนข้ามระหว่างประเทศมันมีความยากมากเกินไปอะไรที่มันเกิดความยากนะครับราคาของมันจะถูกอ้างได้ว่ามันหายากแต่ที่จริงแล้วเนี่ยRolex ผลิตนาฬิกาออกมาในวอลลุ่มที่เท่าเดิมถ้าคุณจะดูให้คุณดูในระบบ global ว่านาฬิกาเนี่ยในต่อปีเนี่ยเขาหยุดผลิตมันเริ่ม discontinue อันนี้จะเรียกว่ายากของแท้นะครับแต่ว่าถ้ามันผลิตโดยปกติเนี่ยมันแค่กระจายไปอยู่ในบางพื้นที่บางภูมิภาคที่ไม่เท่ากันถ้าคุณอยู่ในประเทศไทยเป็นประเทศที่เล็กๆนะครับศูนย์กลางของภูมิภาคอยู่ที่ฮ่องกงสิงคโปร์และยุโรปนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มั่งคั่งด้วยทรัพยากรด้วยระบบการค้าอีโคโนมิกต่างๆเนี่ยเราดีหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าสำหรับนาฬิกายังไม่ใช่เป็นเซ็นเตอร์ของภูมิภาคของเขาเนี่ยมันจะอยู่ในต่างประเทศมากกว่าสิ่งที่เราจะได้ยินมากที่สุดคือว่านาฬิกาหายากเพราะว่ามันเดินทางมายากนะครับทีนี้แหละเราจะเริ่มมาดูกันนะครับว่าตัวไหนบ้างที่ถึงเวลาเราจะต้องซื้อตอนนี้แล้วมันราคามันจะไปต่อได้จริงหรือไม่ในอดีตนะครับนาฬิกาเนี่ยมันเคยถูกปั่นขึ้นไปและตกลงมาในช่วงโควิดเคยเป็นแบบนี้มาแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นนาฬิกา Rolex GMT รุ่น Batman นะครับในอดีตก่อนโควิดนะครับราคาเคยขึ้นจาก 200,000 ไปที่ 300,000 กว่าเรียกว่าขึ้นทีละ 50,000 หรือขึ้นทีละ 100,000 เนี่ยอันนั้นทำได้นะครับแต่พอเจอกระแสโควิดมันเจอแพนิคต้องการเงินมากกว่าในการประคับประคองธุรกิจของเขาคนจะไม่ได้มีเงินจนเหลือนะครับและเอาไปซื้อนาฬิกาเพื่อเอามาเก็บสะสมรอเวลา3ปี5ปีแล้ว10ปีเพื่อที่จะเอามาขายต่อให้ได้กำไรปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้คุยกันที่3ปี5ปีแล้วนะครับเราคุยกันแค่3เดือน6เดือนและ1ปีนาฬิกาอะไรกันแน่ที่มันยังไปต่อได้และไปต่อไม่ได้แล้วนะผมจะยกตัวอย่างนาฬิการุ่น Rolex Submariner นะครับในนาฬิกา Rolex รุ่น Submariner เนี่ยเราจะต้องดูก่อนนะครับว่าตัวไหนคือโดดเด่นตัวไหนคือสตอรี่ดีและตัวไหนคือตัวที่ผลิตเยอะแน่นอนละครับตัวขอบสีดำจะผลิตเยอะหมายความว่าที่จริงแล้วมันมีอยู่เยอะในโลกนี้เพียงแต่ว่ามันอาจจะกระจุกอยู่กับคนที่ต้องการเก็งราคาเกือบทั้งหมดในยุคนี้จะกลายเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นนาฬิการุ่น Rolex Submariner เนี่ยตัวที่มีสตอรี่ที่ดีคือ Rolex Submariner 50 ปีราคามันจะไม่ลงแน่นอนเพราะว่ามันถูกลิมิตโดยชัดเจนนาฬิกา Rolex รุ่น Hug หยุดผลิตปี 2020 การที่มันจะลงได้หมายถึงว่าคนจะต้องกังวลในเรื่องเศรษฐกิจภายนอกอย่างจริงจังราคาของเขาเนี่ยถึงจะถูกเทขายออกมาแต่อย่างไรก็ตามมันลงแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นใหม่ทีนี้นาฬิกาในยุคปัจจุบันปี 2021 คือตัวขอบดำไซส์ 41 มิลไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีดำอันเนี้ยราคาของเขาเนี่ยถ้าขึ้นไปมากอันนี้ให้ระวังนะครับประเภทสีดำเนี่ยเป็นนาฬิกาที่เขาจะผลิตในทุกๆปีจุดเริ่มต้นของไซส์ 41 มิลเนี่ยเพิ่งเริ่มเมื่อปี 2020 เขาจะผลิตไปอีกยาวนานเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณซื้อนาฬิกาในราคาที่โดนแบ่ง
คูณ2เท่าเป็นต้นจากเริ่มต้นที่ 300,000 กว่าแล้วคุณซื้อที่ 600,000 กว่าสำหรับสีดำเนี่ยให้คุณระวังแต่ถ้าคุณซื้อสีเขียวยังอ้างอิงตรงนั้นได้อยู่ว่ามันเป็นนาฬิกาที่ถูกผลิตมาจำนวนน้อยถ้าคุณจะเลือกคุณก็เลือกที่ความโดดเด่นยอมจ่ายแพงกว่าเล็กน้อยคุณก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเก่งราคานาฬิกานะครับให้เราใช้สูตรแค่3เดือน6เดือนสำหรับตอนนี้ในช่วงยุคโควิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าการเดินทางและการย้ายของเนี่ยเป็นเรื่องง่ายแล้วมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีราคาลงอย่างไรก็ตามถ้าคุณถือนาฬิกาที่เป็นตัวโดดเด่นหรือมีสตอรี่ที่ดีอันนี้มันจะมีเอฟเฟกต์ที่น้อยทีนี้เราไปดูในรุ่นอื่นบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่น GMT ก็มีตัวที่โดดเด่นคือตัว Batman ตัว Pepsi แต่ถ้าเป็นตัวเข็มเขียวอย่างไรราคาของเขาก็ยังไม่ขึ้นถ้าราคาของเขาขึ้นก็เพราะว่าหาตัวที่โดดเด่นซื้อขายในท้องตลาดเริ่มไม่ได้แล้วแสดงว่ามันไปอยู่ในมือของคนที่ต้องการเก็งกำไรมากเกินไปหรือแทบจะหมดเลยตัวที่เป็นตัวรองเนี่ยก็จะเริ่มมีราคาที่ขึ้นแต่ว่ามีรุ่นหนึ่งครับที่มันไม่เคยตกเลยและคุณสามารถที่จะถือครองมันได้จริงคือรุ่น Daytona แต่คุณจะสู้ราคามันได้หรือเปล่าถ้าราคามันขึ้นไป 2-3 เท่าเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับการที่คุณจะซื้อราคาของมันแบบ overprice แบบนั้นนะคุณจะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดมันมากแค่ไหนนาฬิกา Rolex รุ่น Daytona เป็นรุ่นเดียวนะครับที่ตั้งแต่ในอดีตเขาบอกว่าผลิตเป็นจำนวนน้อยมาตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้จะเป็นรายละเอียดวิธีการดูผมจะไม่ได้บอกว่าให้คุณซื้อรุ่นไหนและรุ่นไหนแต่ว่ามันเป็นคำถามที่มีคนถามผมคุณต้องใช้หลักวิธีการคือดูจากปัจจัยภายนอกถ้าตอนนี้อะไรมันยากไปทั้งหมดนาฬิกามันจะถูกเตะโด่งในเรื่องราคาให้มันขึ้นไปแต่ถ้าคุณจะซื้อมันก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆคุณแค่ต้องใช้สมการง่ายๆคือว่าต้องซื้อเร็วและขายเร็วนะครับถ้าคุณถือครองนาฬิกาในรุ่นที่โดดเด่นหรือมีสตอรี่ที่ดีคุณสามารถคาดการณ์ในอีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นการเก็งราคาได้ดีมากกว่าอย่างไรก็ตามคุณไม่ใช่เป็นคนที่เก็งราคาได้คนเดียวนะครับหัวขบวนของเขาคือการประกวดราคาอยู่ในเว็บไซต์เมืองนอกดูอันนั้นให้มากๆเช่นเว็บไซต์ Chrono 24เว็บไซต์ที่เป็น International ถ้าคุณไปดูในเว็บไซต์ Auction ด้วยก็จะยิ่งดีอันเนี้ยจะเป็นรายละเอียดของการศึกษาหาตัวที่โดดเด่นและมีสตอรี่ที่ดีของนาฬิกาในรุ่นนั้นๆคุณจะรู้และคำตอบของมันจะอยู่ที่คุณนั่นเองจะซื้อนาฬิการุ่นไหนหรือจะถือครองนาฬิการุ่นไหนให้ดีที่สุดนะครับคำตอบอยู่ที่คุณนั่นเองพบกับผมเล็กมโนในตอนหน้า